ตอนนั้นมีหอยโขมกินน้ำยาเย็นไหมคะหรือไม่กินแล้วค่ะคะชานมไข่มุกไหมคะแก้วละ35 บาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าหากใครอยากทานข้าวนะคะตรงนี้ก็มีข้าวขาด้วยมีข้าวนี่กับไว้อีกหน่อยนะตรงบ้านคือต้องเป็นนั่งนี่นะคะแถวดิ้นว่ะไอ้โต้มมานี่มาไอ้โต้ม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 มาเร็วดิ้นเราสองเปล่าเราอ่ะดิ้นเราสองเปล่าไม่เอาแต่ถ้าจะสองคนดิ้นไม่ได้นะดิ้นไม่ได้ไม่ได้เขามาใส่บาตรนะระหว่างคุ้มว่าจะวางทำอะไรให้พี่หน่อยได้ไหมจนน้ำไปปากตะไคร้ไปปากตะไคร้ที่บ้านของพี่ไม่ต้องจะให้ดีก็ตอนนี้ก็คือว่าจะอยู่
คุยแล้วไงไม่ใช่ ของกินครัวในบ้านเต็มเลย แล้วก็